วันนี้หมอมีการดื่มน้ำอย่างถูกวิธีมาฝากกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ยังกังวลใจนะคะว่าการดื่มน้ำในแต่ละวันค่ะจะเป็นการดื่มน้ำที่ปลอดภัยหรือเปล่าข้อแรกที่หมออยากให้รู้นะคะจะมีแค่ในเพียงบางภาวะเท่านั้นนะคะที่จำเป็นจะต้องควบคุมจำกัดปริมาณน้ำดื่มให้น้อยกว่าปกติหรือจำเป็นจะต้องดื่มน้ำมากขึ้นในบางภาวะที่จะต้องจำกัดน้ำนะคะอย่างเช่นคนไข้โรคไตนะคะคนไข้โรคไตเนี่ยก็ไม่ใช่ไตทุกรายจำเป็นจะต้องจำกัดน้ำนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตระยะต้นๆนะคะท่านไม่บวมเลยอย่างนี้ก็สามารถที่จะดื่มน้ำได้นะคะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำประมาณสัก 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรแบบนี้นะคะถ้าต้องการจะคำนวณละเอียดก็คือใช้น้ำหนักคูณ 33 ก็จะเป็นปริมาณน้ำดื่มเป็นccนะคะต่อ 24 ชั่วโมงค่ะอย่างไรก็ตามโรคไตที่จำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณน้ำดื่มก็อย่างเช่นคนไข้ที่เป็นโรคไตร่วมกับท่านมีอาการบวมนะคะนอกจากโรคไตแล้วนะคะถ้าโรคอื่นที่บวมนะคะอย่างเช่นตับแข็งหรือว่าโรคหัวใจที่บวมค่ะคุณหมออาจจะแนะนำจำกัดน้ำนะคะถ้าเป็นตับแข็งแต่เป็นโรคหัวใจนะคะอันนี้ต้องถามคุณหมอก่อนนะคะว่าคุณหมอแนะนำจำกัดน้ำหรือเปล่านะคะโรคตับแข็งบางระยะนะคะถ้าเกิดเป็นนิดๆหน่อยๆนะคะท่านสามารถทานน้ำได้เหมือนคนทั่วไปนะคะโรคหัวใจบางอย่างนะคะก็สามารถดื่มน้ำได้นะคะจะมีอีก1โรคนะคะซึ่งเป็นโรคที่พบน้อยมากนะคะอาจจะน้อยกว่า 10% เลยนะคะก็คือเป็นโรคของการมีฮอร์โมนตัวหนึ่งผิดปกติซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ค่ะจะมีลักษณะของการที่ดูดน้ำกลับอยู่แล้วนะคะจะทำให้โดยภาพรวมก็คือเป็นการเจือจางเกลือแร่โซเดียมอยู่แล้วคนไข้ก็จะไปโรงพยาบาลด้วยอาการของอาจจะมีรู้สึกเวียนหัวรู้สึกมึนๆนะคะเจาะเลือดมาแล้วก็มีระดับเกลือแร่โซเดียมต่ำแบบนี้นะคะโดยในลักษณะนี้ค่ะเกลือแร่โซเดียมต่ำในร่างกายนะคะบางทีคนจะถามว่าพอคุณหมอบอกเป็นโซเดียมต่ำเป็นจากอะไรซึ่งที่จริงแล้วสาเหตุเยอะมากนะคะหนึ่งในสาเหตุของเกลือแร่โซเดียมต่ำซึ่งอันนี้หมอบอกเลยนะคะว่าเจอน้อยมากๆนะคะก็คือเป็นจากมีฮอร์โมนตัวหนึ่งผิดปกติซึ่งอาจจะผิดปกติชั่วคราวหรือผิดปกติถาวรก็ได้นะคะตัวนี้คุณหมอก็จะโรคนี้นะคะคุณหมอก็จะแนะนำให้ท่านจำกัดปริมาณน้ำดื่มค่ะอันนี้ต้องถามคุณหมอนะคะเพราะว่าภาวะนี้เจอน้อยนะคะส่วนใหญ่เกลือแร่โซเดียมต่ำที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นจากการที่ทานน้อยหรือว่าท้องเสียอันนี้วิธีการรักษาก็คือการที่ให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็ต้องดื่มน้ำมากนะคะจะมีแค่ภาวะนี้เท่านั้นที่ต้องจำกัดน้ำค่ะส่วนในบางภาวะที่ท่านจำเป็นจะต้องดื่มน้ำมากขึ้นนะคะอย่างเช่นเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะหรือว่ามีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะมีอาเจียนมีท้องเสียอย่างนี้เป็นต้นนะคะบางคนชอบดื่มน้ำมากๆนะคะอันนี้อาจจะเป็นนิสัยเป็นพฤติกรรมที่ทำมานานๆแล้วก็ชินกับการที่ชอบดื่มน้ำมากๆอย่างนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะคะร่างกายจะบอกเราเองค่ะว่าในวันนี้ควรจะดื่มน้ำได้เท่าไหร่นะคะเช่นถ้าเกิดว่าท่านชอบทานอาหารรสจัดนะคะเค็มมากหวานมากอย่างเงี้ยค่ะโดยความเข้มข้นเลือดในร่างกายนะคะเขาจะเยอะจะไปกระตุ้นระบบประสาทนะคะบอกว่าท่านจำเป็นจะต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะในกรณีนี้ก็อาจจะมีข้อควรระวังนะคะอย่างเช่นในผู้ป่วยบางรายค่ะที่เป็นโรคสมองที่ควบคุมเกี่ยวกับสมดุลเกี่ยวกับศูนย์ที่จะคอยบอกนะคะว่าหิวน้ำบางท่านบอกไม่ได้นะคะว่าหิวน้ำแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวเลยอันนี้ร่างกายปรับอัตโนมัติเองนะคะถ้าท่านชอบดื่มน้ำมากอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรคนก็ยังกังวลต่อใช่ไหมคะว่าอ้าวแล้วที่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรแล้วมันไม่เป็นอะไรจริงๆหรือเปล่านะคะสำหรับบางรายที่บางคนก็ถามหมอมานะคะว่าชอบดื่มน้ำมากแต่บางรายก็คุณหมอแต่ว่าผมชอบดื่มน้ำน้อยครับในทั้ง2กรณีนะคะหมอก็สรุปว่าถ้าเกิดท่านจะดูว่าการดื่มน้ำไม่ว่าจะดื่มน้ำมากหรือดื่มน้ำน้อยนะคะดูอย่างไรว่าไม่เป็นอันตรายก็ดู2ข้อนี้นะคะข้อแรกก็คือถ้าเกิดท่านมีอาการปกติดีนั่นเองนะคะการดื่มน้ำมากไปกับน้ำน้อยไปค่ะโดยทั่วไปถ้าจะเกิดอันตรายได้ก็คือจะมีเกลือแร่ผิดปกติซึ่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเกลือแร่โซเดียมนะคะไม่ว่าจะเป็นเกลือแร่โซเดียมต่ำหรือว่าเกลือแร่โซเดียมสูงถ้าเกิดสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปจากค่าปกติท่านจะมีอาการผิดปกติได้นะคะก็จะอย่างเช่นมีอาการเวียนหัวนะคะบางคนก็จะเป็นลักษณะสะอึกบางคนก็จะเป็นซึมลงสับสนอันนี้ควรจะทำทุกรายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าท่านจะดื่มน้ำมากดื่มน้ำน้อยหรือดื่มน้ำปกติค่ะก็คือการตรวจสุขภาพเป็นประจำนะคะโดยตรวจสุขภาพที่สัมพันธ์เกี่ยวกับการดื่มน้ำนะคะหมอก็แนะนำตรวจอะไรบ้างก็ตรวจเลือดนะคะตรวจเลือดดูค่าการทำงานของไต
ดูเกลือแร่นะคะแนะนำตรวจเพิ่มเติมก็คือดูเบาหวานด้วยนะคะเช็คน้ำตาลก็อันนี้จะเป็นจากการเช็คเลือดค่ะแล้วก็เช็คปัสสาวะนะคะดูเม็ดเลือดขาวว่าไม่ได้มีติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะถ้าเกิดท่านดื่มน้ำน้อยเกินไปเช็คเม็ดเลือดแดงนะคะว่าท่านไม่ได้มีนิ่วทางเดินปัสสาวะค่ะถ้าจะให้ดีหมอก็แนะนำตรวจอัลตราซาวด์หรือว่าตรวจเอ็กซเรย์นะคะเพื่อดูว่าไม่ได้มีนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะค่ะถ้าเกิดเช็คได้แบบนี้นะคะแล้วก็อาการของท่านก็ปกติดีตรวจเช็คทุกอย่างก็ปกติดีไม่ว่าท่านจะดื่มน้ำมากเกินไปนิดนึงหรือดื่มน้ำน้อยเกินไปหน่อยนึงหมอก็คิดว่าไม่น่าอันตรายนะคะข้อสุดท้ายที่หมอจะขออนุญาตแนะนำบ่อยๆนะคะก็คือคนไข้ปกติทั่วไปเนี่ยค่ะอย่างที่หมอบอกไปนะคะขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งว่าร่างกายจะปรับอัตโนมัตินะคะแต่หมอเคยเจอค่ะคนไข้ที่ตั้งใจดื่มน้ำมากๆนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าการดื่มน้ำมากๆค่ะจะทำให้ไตของเราดีมากขึ้นนะคะในกรณีนี้ค่ะคนไข้ก็จะดื่มน้ำปริมาณเยอะมากๆแล้วก็เยอะเกินไปนะคะเพราะว่าโดยทั่วไปสมมติว่าเราดื่มน้ำได้สัก2 ลิตรถึง3 ลิตรอะค่ะในคนไข้ที่หวังว่าไตจะดีขึ้นบางทีดื่มเยอะๆนะคะโดยที่ร่างกายไม่ได้ที่จะต้องการมากขึ้นอันนี้เคยเจอผิดปกติก็คืออาจจะมีเกลือแร่ในร่างกายผิดปกตินะคะอันนี้ก็ต้องมาคุยกันใหม่ว่าดื่มน้ำได้ตามที่ท่านหิวนะคะหรือว่าไม่งั้นท่านก็ต้องคอยมาเช็คว่าถ้าเกิดท่านดื่มน้ำในปริมาณแบบนี้นะคะแล้วผลเลือดของท่านเป็นอย่างไรค่ะซึ่งโดยทั่วไปหมอก็จะแนะนำให้ไม่ได้จำเป็นจะต้องมาคอยนั่งกังวลว่าจะต้องดื่มน้ำมากหรือจะต้องดื่มน้ำน้อยนะคะสิ่งที่หมอแนะนำมากกว่าก็คือการเช็คสุขภาพร่างกายอย่างเป็นประจำมากกว่านั่นเองค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าช anel นี้มีประโยชน์นะคะสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามค่ะและท่านใดต้องการแนะนำวิดีโอฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ